DIY นะครับก็คือลูกค้าสั่งมาเป็นคอมไว้ตัดต่อแล้วก็เล่นเรื่องงานพวก3D Maya นะครับวันนี้เราจะใช้เป็น CPU เป็น Ryzen 9 ซึ่งแรงมากตอนนี้บูตคล็อกได้ถึง 4.8 GHz นะครับผมเป็น Gen 5 5,900X นะครับผมตัวนี้ Gen 5 Zen 3 ใหม่ล่าสุดนะครับผมจาก AMD นะครับก็จะใส่เป็นของ Aeroflow นะครับตัวนี้ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนสีตัวไฟพัดลมกับ RGB ได้ตัวปั๊มเปลี่ยนสีได้ตามต้องการก็คือมีซอฟต์แวร์เป็นชิปเซตX570 นะครับตัวนี้รองรับ Windows 11 นะครับแล้วก็หัวใจหลักก็จะใช้เป็น Windows 3D นะครับตัวนี้จะเป็น RTX 3060 12 GB นะครับต้องบอกว่าตัวนี้แรงมากนะครับ192 บิต GDDR6 นะครับตัวเรนเดอร์ได้สบายเหลือๆนะครับผม12 GB SSD ก็ใช้เป็น M.2 แบบ WDW นะครับตัวนี้เด่นไลท์อยู่ประมาณ 2,400 นะครับจะใช้เป็นตัว 250 คู่กับฮาร์ดดิสก์นะครับผมลง Windows ตัวโปรแกรมก็เหลือๆนะครับแล้วก็ส่วนไฟล์พวกไฟล์วิดีโอไฟล์ภาพไฟล์เสียงก็เก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ก็ใช้คู่กันได้นะตัว Power Supply ก็คือตัวจ่ายไฟนะครับก็ Aerocool Lux นะครับ RGB 750 วัตต์นะครับตัวนี้มี80 พัทบอลด้วยนะครับผมมีไฟมาให้ด้านข้างด้วย 16x2 นะครับเป็นของ T-Force Team นะครับ RGB นะครับผมเป็นบัส 3,600 นะครับผมบัส 3,600 16x2 Team Delta RGB ไว้นะครับผมรวมกันเป็น 32 กิกนะครับMaster MS 1150 นะครับตัวนี้มาพร้อมกับเมาส์นะครับCooler Master MB 520 ARGB นะครับซึ่งตัวเคสค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ